สุมนมาลาการผลแห่งการยอมสละชีวิตบูชาพระพุทธเจ้าด้วยมะลิ8 กรัมนายสุมนเป็นชาวกรุงราชคฤห์เขาและภรรยามีอาชีพขายดอกไม้จัดดอกไม้เลี้ยงตู่และลูก2-3 คนลูกค้าประจำของเขาคือราชสำนักของพระเจ้าพิมพิสารมหาราชแห่งแคว้นมคธทุกวันนายสุมนจะต้องออกจากบ้านแต่เช้าตรู่ไปยังนอกพระนครเพื่อหาซื้อดอกมะลิมาร้อยพวงมาลัยแล้วนำส่งไปยังราชสำนักพระราชวังและพระตำหนักต่างๆเขาต้องการหาซื้อดอกมะลิวันละ8 ธนานแลกกับค่าจ้างที่ได้จากราชสำนักวันละ8 กหาปณะเช้าวันหนึ่งขณะที่เขาถือตะกร้าใส่ดอกมะลิ8 ธนานเดินผ่านประตูพระนครเพื่อจะกลับบ้านแล้วรีบร้อยพวงมาลัยเขาก็ได้เห็นพระพุทธเจ้าและภิกษุสงฆ์หมู่ใหญ่กำลังเสด็จสู่พระนครเพื่อบิณฑบาตพระพุทธเจ้าทรงประกอบด้วยมหาปุริลักษณะ32พระอนุพยัญชนะ80 ประการมีพระฉัพพรรณรังสีแผ่ออกจากพระสรีระเสด็จนำหน้าหมู่ภิกษุด้วยพระพุทธลีลาใหญ่นายสุมนเห็นแล้วดุจเห็นรัตนะอันมากค่าเกิดจิตเลื่อมใสอย่างที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนแล้วคิดว่าพระศาสดากำลังเสด็จบิณฑบาตเราจะถวายสักการะอะไรแด่พระองค์ดีแล้วเห็นว่าตัวเรามีเพียงดอกมะลิที่ต้องนำไปส่งให้ราชสำนักถ้าเราไม่นำดอกไม้ไปส่งพระราชาอาจทรงกิ้วอาจสั่งให้จองจำหรือให้ฆ่าเราหรืออาจขับไล่เราออกจากแว่นแคว้นไปเราจะทำอย่างไรดีหนอแล้วตัดสินใจเด็ดเดี่ยวว่าเราจะถวายดอกมะลิแด่พระศาสดาถ้าพระราชาจะให้จองจำฆ่าหรือขับไล่ออกจากแว่นแคว้นเราก็ยอมในแต่ละวันเราได้เงินจากพระราชาพอสำหรับเลี้ยงชีวิตไปวันหนึ่งเท่านั้นส่วนการบูชาดอกไม้แด่พระพุทธเจ้าย่อมได้ประโยชน์เกื้อกูลและความสุขแก่เรานานหลายโกฏกับทีเดียวนายสุมนตัดสินใจยอมสละแม้ชีวิตจะทำการบูชาพระพุทธเจ้าด้วยบุพชาติที่เป็นดอกไม้และของหอมในสิ่งเดียวกันคือดอกมะลิในตะกร้านั้นเมื่อพระพุทธเจ้าเสด็จดำเนินมาถึงที่เขายืนอยู่เขาก็โยนดอกมะลิ2 ธนานขึ้นบนอากาศดอกมะลิ2 ธนานลอยไปหยุดประดับเป็นเพดานดอกมะลิกั้นอยู่เหนือพระเศียรเขาเกิดความปิติมากโยนดอกมะลิอีก2 ธนานขึ้นไปบนนภาอากาศอีกดอกมะลิลอยไปหยุดประดับอยู่ข้างพระหัตถ์ขวาเป็นดุจดอกพวงมะลิที่ถูกร้อยเรียงคล้องไว้อย่างงดงามอย่างน่าอัศจรรย์ยิ่งนักจากนั้นโยนดอกมะลิอีก2 ธนานดอกมะลิลอยไปหยุดอยู่เบื้องหลังพระปิสดางเป็นดุจพวงมะลิถูกนายช่างเรียงร้อยคล้องไว้แล้วโยนดอกมะลิอีก2 ธนานขึ้นไปบนนภาอากาศดอกมะลิลอยไปหยุดประดับอยู่ข้างพระหัตถ์ซ้ายเป็นดุจพวงดอกมะลิร้อยเรียงคล้องไว้เช่นกันดอกมะลิทั้งหลายลายล้อมพระพุทธเจ้าอยู่4 ด้าน
เห็นสีขาวของดอกระยิบระยับเป็นเหมือนแผ่นเงินทีเดียวเว้นไว้เฉพาะด้านหน้าเหมือนซุ้มประตูเหมือนพระผู้มีพระภาคเจ้ากำลังเสด็จออกจากซุ้มดอกมะลิฉะนั้นพระพุทธเจ้ายังคงเสด็จดำเนินต่อไปโดยที่ดอกมะลิเหล่านั้นลอยตามเสด็จไปสีของดอกมะลิผสมผสานกับพระรัศมีแผ่ซ่านออกจากพระพุทธสรีระของพระองค์แล้วมีความงดงามดุจประกายสายฟ้าแล้วเกิดพุทธปาฏิหาริย์คือแสงแห่งพระรัศมีเหล่านั้นรวมตัวกันเป็นลำแสงขนาดเท่าต้นตาลแล้วหมุนวนเวียนทำประทักษิณรอบพระศาสดา3 รอบแล้วพุ่งไปข้างหน้าทางเสด็จนั้นครั้งนั้นประชากรชาวเขตกรุงราชคฤห์ที่มีอยู่18 โกฏแบ่งเป็นอยู่ในพระนคร9 โกฏอยู่นอกพระนคร9 โกฏไม่มีชาวพระนครสักคนที่จะไม่จัดเตรียมพฤกษาเพื่อจะนำออกมาถวายพระพุทธเจ้าทำให้2 ฝากถนนในพระนครแน่นขนาดด้วยคลื่นมหาชนพวกเขาส่งเสียงสาธุการและโบกผ้าคอยรับเสด็จพระพุทธเจ้าทรงต้องการจะกระทำคุณความดีของนายสุมนมาลาการให้ปรากฏแก่มหาชนจึงเสด็จต่อไปราว3 ขาวุธนายสุมนเห็นพระพุทธปาฏิหาริย์และคลื่นมวลชนเบื้องหน้าแล้วเกิดความปิติซ้ำแล้วซ้ำเล่าเขาเดินตามเสด็จไปได้เพียงเล็กน้อยก็ติดหมู่มหาชนจึงถวายบังคมลาแล้วถือตะกร้าเปล่ากลับมายังเรือนของตัวเองฝ่ายภรรยาของเขาแม้จะรู้ข่าวพระพุทธปาฏิหาริย์แต่ก็ไม่สนใจนางเป็นหญิงอันธพาลไม่ได้เลื่อมใสในพระรัตนตรัยเห็นสามีถือตะกร้าเปล่ากลับมาก็ถามว่าวันนี้ไม่ได้ดอกมะลิหรือเขาตอบว่าเราได้ดอกมะลิมาแล้วแต่พบพระพุทธเจ้าจึงบูชาพระองค์ไปทั้ง8 ตนานเลยนางกล่าวว่าอ้าวแล้ววันนี้ก็ไม่มีดอกไม้ไปส่งให้ราชสำนักแล้วจะทำอย่างไรล่ะพระราชาจะทรงเล่นงานพวกเราแน่นายสุมนกล่าวว่าเรายอมสละชีวิตเพื่อบูชาพระพุทธเจ้าพระราชาจะทำอะไรกับเราก็ช่างเถิดการที่เราได้บูชาด้วยดอกมะลิเมื่อกี้นี้มีคนเห็นมากมายเลยผู้คนต่างก็ให้สาธุการเจ้าฟังสิเสียงของมหาชนยังดังก้องอยู่เลยภรรยากล่าวว่าส่วนมากพระราชาทั้งหลายเป็นคนดุร้ายกลิ้วขึ้นมาก็จะทำให้ถึงความพินาศจะสั่งให้ตัดมือตัดเท้าพวกเราเสียก็ได้ท่านทำอย่างนี้มีแต่นำความเดือดร้อนมาให้พวกเราฉันกับลูกๆจะไม่ยอมเดือดร้อนเพราะท่านหรอกเชิญท่านอิ่มบุญไปเถิดจากนั้นนางรีบพาลูกๆไปยังพระราชนิเวศแล้วขอเข้าเฝ้าพระเจ้าพิมพิสารพระราชาตรัสถามว่ามีเรื่องอะไรหรือนางก็เล่าเรื่องสามีนำดอกมะลิที่จะต้องร้อยมาลัยมาส่งยังราชสำนักนั้นไปบูชาพระพุทธเจ้าหมดแล้วเขาบอกหม่อมฉันว่าเขายอมตายถ้าพระราชาจะเอาโทษพวกเราไม่เห็นด้วยกับการกระทำของเขาจึงมากราบทูล
ให้พระองค์ทราบไว้ก่อนว่าพวกเราไม่เกี่ยวข้อง การกระทำที่เขาทำจะดีก็ตามชั่วก็ตามเป็นการกระทำของเขาคนเดียวขอให้พระองค์ทรงทราบไว้ว่าหม่อมฉันเลิกกับเขาแล้วไม่ได้เป็นภรรยาและบุตรของเขาแล้วพระเจ้าพิมพิสารทรงเป็นอริยอุบาสกทรงถึงพร้อมด้วยศรัทธาทรงบรรลุโสดาปัตติผลตั้งแต่เข้าเฝ้าฟังธรรมจากพระพุทธเจ้าครั้งแรกแล้วทรงดำริตำหนิภรรยานายสุมนมาลาการว่าโอ้นางคนนี้เป็นคนอันธพาลไม่ทำจิตใจให้เลื่อมใสในผู้มีคุณเช่นพระศาสดาทรงทำเป็นกลิ้วตัดว่าอะไรนะ เจ้าบอกว่านายสุมนเอาดอกมะลิที่จะนำมาถวายให้เราไปถวายพระพุทธเจ้าหรือนางตอบว่าใช่แล้วพระเจ้าข้าพระเจ้าพิมพิสารจึงตรัสว่าดีแล้วที่เจ้าเลิกกับเขาเรารู้ว่าเราจะทำอย่างไรกับเขาเจ้ากลับออกไปเถอะเมื่อนางทูลลาออกไปแล้วพระราชาได้รีบเสด็จไปถวายบังคมพระพุทธเจ้าแล้วทรงร่วมขบวนเสด็จไปด้วยถึงยังหน้าประตูทางเข้าพระราชมณฑีของพระเจ้าแผ่นดินแล้วพระราชาทรงรับบาตรทรงประสงค์จะทูลเชิญพระพุทธเจ้าเสด็จเข้าไปภายในแต่พระศาสดาทรงแสดงอาการจะประทับนั่งณพระลานหลวงซึ่งเป็นสถานที่โล่งสถานที่ที่จะได้เพียงพอรองรับมหาชนทรงดำริว่าถ้าเข้าไปประทับนั่งภายในพระราชวังมหาชนก็จะไม่เห็นเราคุณความดีของนายสุมนก็จะไม่ปรากฏถ้าประทับนั่งที่พระลานหลวงมหาชนก็จะได้เห็นเราและคุณความดีของนายสุมนก็จะปรากฏพระราชาทรงทราบแล้วตัดให้เจ้าพนักงานรีบทำประลำอย่างเร่งด่วนครั้นประลำเสร็จแล้วพระศาสดาประทับนั่งมีหมู่ภิกษุแวดล้อมขณะนั้นหมู่ดอกมะลิก็ยังรายล้อมองค์พระศาสดาอยู่พระราชาทรงร่วมถวายอาหารปลาณีตแด่พระพุทธเจ้าและภิกษุสงฆ์เสร็จภัตกิจแล้วพระศาสดาทรงอนุโมทนาแล้วเสด็จลุกขึ้นดำเนินไปสู่วิหารเวฬุวันโดยมีหมู่ดอกมะลิลอยตามเสด็จและล่วงตกลงที่หน้าประตูพระคันธกุฏีพระเจ้าพิมพิสารทรงเสด็จที่พระลานหลวงแล้วตัดให้คนไปเชิญนายสุมนมาลาการมาเข้าเฝ้าเมื่อเขามาถึงแล้วจึงตรัสถามว่าสุมนเจ้าคิดอย่างไรจึงนำดอกมะลิของเราไปบูชาพระศาสดาเขากราบทูลว่าข้าพระองค์คิดว่าการบูชาครั้งนี้อาจถูกพระราชาสั่งให้จองจำฆ่าหรือขับไล่ออกจากแว่นแคว้นก็ยอมข้าพระองค์ยอมสละชีวิตพระเจ้าข้าพระราชาทรงสดับแล้วตรัสชื่นชมว่าเจ้ามีจิตเหมือนมหาบุรุษเราจะพระราชทานสิ่งของที่เจ้าควรจะได้รับแล้วทรงพระราชทานสิ่งของอย่างละ8คือช้าง8ม้า8ทาส8ทาสี8เครื่องประดับชิ้นใหญ่
เงินกหาปณะ8,000สตรีจากราชสำนัก8 นางและบ้านสวย8 ตำบลพระอานนท์คิดขณะทำอุปถากพระศาสดาว่าวันนี้กรุงราชคฤห์มีเสียงสาธุการและโห่ร้องโบกผ้าผืนกันเพราะการบูชาของนายสุมนครั้นอุปถากเสร็จแล้วได้กราบทูลถามว่าการกระทำของนายสุมนจะมีผลแห่งการกระทำเช่นใดบ้างพระพุทธเจ้าข้าพระพุทธเจ้าตรัสว่าอานนท์เธออย่าคิดว่าการบูชาของนายสุมนมีผลเล็กน้อยเขายอมแลกชีวิตกับการได้ทำการบูชาจิตของเขามีศรัทธาประสาทะมากเขาจะไม่ไปทุกขติเลยตลอดแสนกับแล้วตัดพยากรณ์ว่านายมาลาการจะดำรงอยู่ในเทวโลกและมนุษย์โลกจะไม่ไปทุกขติเลยตลอดแสนกับนี่เป็นผลแห่งการบูชาต่อจากนั้นเขาจะบรรลุเป็นพระปัจเจกพระพุทธเจ้ามีชื่อว่าสุมนะ